มาดูเด็กอีกคนหนึ่งซึ่งเราเห็นพัฒนาการแล้วก็ความเติบโตในทุกๆด้านของเขามาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาคนนั้นก็คือน้องจีนนะคะน้องจีนคือน้องภูรีสิริหานยากรตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธประสานมิตรฝ่ายมัธยมค่ะน้องจีนจริงๆแล้วเคยมาออกรายการของเราตั้งแต่4-5 ปีที่แล้วนะคะมาตั้งแต่แรกๆของการเริ่มต้นรายการเลยก็ว่าได้ตอนนั้นก็มาพร้อมกับโครงงานซึ่งโอ้โหเป็นเด็กประถมแต่ทำโครงงานที่เกี่ยวเนื่องกับการหาวิธีลดการกัดเซาะชายฝั่งทะเลซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆแล้วเราก็เห็นน้องจีนโลดแล่นอยู่ในเวทีกิจกรรมแล้วก็การเรียนวิชาการต่างๆมากมายอย่างน่าทึ่งล่าสุดที่มาออกรายการของเรานะคะน้องจีนเพิ่งไปผ่านการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับ NLP พัฒนาศักยภาพตนเองให้ก้าวข้ามขีดจำกัดนะคะได้รับวุฒิบัตรที่สามารถเป็นไลฟ์โค้ชหรือว่าโค้ชทักษะชีวิตให้กับผู้อื่นได้แม้ว่าตัวเองจะยังเรียนมัธยมอยู่ก็ตามไปฟังกันค่ะว่าการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของน้องจีนในวันนี้น้องจีนได้อะไรบ้างแล้วก็มาแบ่งปันวิธีคิดดีๆให้กับพวกเราอย่างไรบ้างค่ะก็ม .4 ก็มันจะมีโครงการแลกเปลี่ยนครับผมเด็กส่วนใหญ่ก็จะไปประมาณช่วงมัธยมนี่แหละครับผมซึ่งก็สอบไปครับผมก็เป็นสอบความสามารถภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้แล้วก็ชิงทุนไปอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นไปแลกเปลี่ยนประมาณ9เดือน10 เดือนประมาณนี้ครับก็คือไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นอยู่กับโฮสต์แฟมิลี่แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษได้รับประสบการณ์ใหม่ๆใช่ครับอะไรคือสิ่งสำคัญระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น 8-9 เดือนสิ่งสำคัญผมว่าตอนแรกผมคิดว่ามันคือภาษาอังกฤษเพราะว่านั้นจริงๆเป็นจุดประสงค์ที่เราไปเรียนเราต้องการฝึกภาษาอังกฤษเพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ภาษาอังกฤษจริงๆก็ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วถูกต้องไหมผมก็คิดว่าดีแต่ว่าพอไปจริงๆปุ๊บเราก็รู้สึกว่าจริงๆการสื่อสารไม่ใช่แค่ว่าเรารู้ว่าคำศัพท์นี้คืออะไรหรือว่าเราต้องพูดยังไงถ้าเราหมายถึงอะไรแต่ว่าบางทีเนี่ยเรื่องของการสื่อสารกับคนที่นู่นจริงๆคนที่เป็นคนอเมริกันจริงๆมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันซับซ้อนมากกว่านั้นแล้วพอเราสื่อสารจริงๆได้ใช้กับมันจริงๆเป็นเวลา 9-10 เดือนเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากมายจากภาษาตรงนั้นแล้วก็การอยู่กับเขาวัฒนธรรมที่มันแตกต่างทุกอย่างมันแตกต่างหมดเลยครับเพื่อนโรงเรียนครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้มันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างแล้วก็การปรับตัวไปฝึกอบรมในเรื่องของทักษะชีวิตแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นไลฟ์โค้ชเพื่อที่จะพัฒนาวิธีคิดทักษะชีวิตให้กับคนอื่นๆเขาด้วยเรื่องนี้เริ่มต้นยังไงคะจริงๆมันเริ่มต้นจากที่คุณแม่ของผมก็ได้ยินมาจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเข้าร่วมคอร์สอบรมสัมมนานี้ที่เรียกว่า NLP ตอนนั้นผมไม่รู้เลย NLP คืออะไรแล้วคุณแม่เรียนจบก็ได้แนวความคิดอะไรใหม่ๆกลับมานี่เหมือนเป็นคนละคนแล้วผมก็งงเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคุณแม่ตอนนั้นก็เสนอบอกว่าไอเรียนเรื่องนี้มันมีค่ายสำหรับเด็กนะเป็นค่าย3 วัน 2 คืนตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรในตัวผมก็แบบไปเลยไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วพอผมไปเนี่ยก็ตามคล้ายๆแม่เลยครับมันก็จุดอะไรใหม่ๆความคิดความเชื่อรูปแบบวิธีการคิดอะไรต่างๆใหม่ๆโดยคอนเซปต์หลักของเขาเนี่ยคือเด็กในวัยเด็กของเรายังไปโรงเรียนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่รู้เหตุผลว่าเราไปโรงเรียนเพราะอะไรส่วนใหญ่ก็ไปโรงเรียนเพราะว่าก็แค่ไปโรงเรียนให้ได้คะแนนจบมาปุ๊บก็ทำงานแค่นั้นซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้มีแรงจูงใจมากพอสำหรับเด็กเขาก็เลยตั้งคอนเซปต์ว่าI go to school to become successful in life ก็คือฉันไปโรงเรียนเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือไปโรงเรียนไม่ใช่แค่เพื่อเรียนจบแต่เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราว่าจริงๆชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่อทำอะไรและนั่นก็เป็นจุดที่ผมเริ่มได้คิดถึงเป้าหมายชีวิตของตัวเองเป็นครั้งแรกเพื่อนของผมเด็กทุกคนหรือว่าแม้แต่ผู้ใหญ่ใครก็ตามที่แบบทำงานอาชีพไม่ต้องเป็นไลฟ์โค้ชก็ตามผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วตัวเราชีวิตเรามุมมองที่เรามีต่อชีวิตมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องรู้ผมก็เลยคิดว่าแล้วทำไมเราจะแชร์สิ่งนี้กับคนอื่นไม่ได้ผมก็เลยจุดนั้นเป็นจุดที่เริ่มต้นว่างั้นเรามาศึกษาเรื่องนี้จริงจังแล้วเราจะมาแบ่งปันกับคนอื่นเราจะช่วยเหลือคนอื่น NLP คือย่อมาจาก Neuro Linguistic Programming ก็คือ Neuro ก็คือระบบประสาท Linguistic ก็คือภาษาและโปรแกรมก็คือการโปรแกรมเข้าไปของเราก็คือเหมือนมันเป็นศาสตร์ที่ศึกษาของคนที่สำเร็จว่าเขาสามารถพัฒนาตัวเองจากจุดที่มันอาจจะเป็นคนธรรมดาเข้าไปสู่คนที่ประสบความสำเร็จสร้างการเปลี่ยนแปลงให้โลกได้อย่างไรบ้างซึ่งส่วนหนึ่งมันก็คือการแนวทางการสื่อสารกับตัวเองอะไรอย่างนี้ครับแล้วคอร์สที่ผมเรียนมาเขาก็แบ่งเป็นหลายอย่างเลยเกี่ยวกับว่าการค้นหาตัวเองการค้นหาแพชชั่นก็คืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกอยากตื่นนอนขึ้นมาในทุกเช้าอะไรคือเป้าหมายในชีวิตของเรา
แล้วมันก็มีหลายๆด้านครับในชีวิตของเรา เช่น เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของสุขภาพเรื่องของเป้าหมายชีวิต แล้วก็ทุกๆด้านทุกๆมุมในของชีวิตครับผมก็จะสอนเรื่องนั้นเพื่อที่จะทำให้สำหรับบางคนที่กำลังมีปัญหาแก้ปัญหาและทำให้มันดีที่สุดดึงศักยภาพของเขาออกมาให้มากที่สุด หรือว่าสำหรับคนที่ดีอยู่แล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกใช่ครับผมมนุษย์เราทุกคนอยู่ด้วยกันดังนั้นการอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่แค่ว่าเราเอาตัวรอดเพื่อตัวเราคนเดียวเพราะว่าบางทีการช่วยเหลือคนอื่นมันไม่ได้แค่ช่วยให้เขาได้รู้อะไรบางอย่างแต่การที่ระหว่างถ้าอย่างผมเวลาโค้ชคนหรือแค่ให้คำปรึกษาคนคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับบางทีผมก็จะรู้สึกว่าผมกำลังแก้ปัญหาให้เขาแต่ในขณะเดียวกันผมก็กำลังแก้ปัญหาให้ตัวเองด้วยใช่มันก็เลยเป็นจุดที่ว่าเราต้องช่วยผู้อื่นว่ามนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบของความเชื่อคนส่วนใหญ่ไม่เชื่ออย่างนี้คนส่วนใหญ่คิดว่าอันนี้คือความจริงอันนี้คือสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงแต่จริงๆแล้วความจริงทุกๆอย่างสำหรับเราก็คือความเชื่อของเราเองดังนั้นเราทุกคนคิดว่าไม่มีใครหรอกที่มันจะบ้าไปเดินลุยไฟมีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ไปเดินลุยไฟแต่ว่าเขาก็จะมีวิธีการที่ทำให้เราเซตอัพความเชื่ออะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้สุดท้ายแล้วร่างกายเราที่มันเหมือนมีข้อจำกัดแต่ความเชื่อถ้ามันไปไกลกว่านั้นเรา break limit ของร่างกายเราได้พออบรมแล้วก็เหมือนกับได้ใบประกาศนียบัตรหรือมีวุฒิบัตรอะไรที่เราจะสามารถไปถ่ายทอดเรื่องนี้ได้เลยเหรอคะมันเป็นวุฒิบัตรที่เหมือนยืนยันว่าเราจบอันนี้แล้วและเราก็สามารถนำเรื่องที่เราเรียนเนี่ยนำ process กระบวนการไปโค้ชคนอื่นได้มันจะเป็นตัวยืนยันอย่างนั้นครับผมแต่ว่าเรื่องของการแชร์ต่ออะไรอย่างนี้ผมว่าจริงๆไม่ว่าเราเรียนคอร์สไหนในนี้มันก็เหมือนการแชร์ความรู้เล่าให้เพื่อนฟังอะไรอย่างนี้ผมว่ายังไงมันก็แชร์ได้แต่ตัวประกาศนียบัตรจะเป็นตัวยืนยันเรื่องของการโค้ชเป็นหลักพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงแล้วเราแบบตั้งกำแพงกั้นตัวเองมันก็จะยังไม่ถึงวันที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าเราจะเข้าไปคุยอะไรยังไงแต่หลักๆของโค้ชเนี่ยคือถ้าเกิดมีคนที่อยากเปลี่ยนแปลงมาหลักๆของเราไม่ใช่การให้คำปรึกษาว่าเขาอยากไปถึงสมมุติเขาอยู่จุดนี้แล้วเขาอยากบรรลุเป้าหมายในจุดนี้เราไม่ใช่บอกเขาว่าเดินไปอย่างนี้นะเดินไปอย่างนี้นั่นไม่ใช่หน้าที่เราแต่ของเราเป็นการถามคำถามเพื่อที่ให้เขาคิดอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดแล้วเขาจุดประกายตัวเขาเองแล้วจุดประกายก็คือมันจะมีคำพูดหนึ่งครับผมที่มันเป็นหลักๆก็คือการที่โค้ชเราเนี่ยไม่ได้ให้คำปรึกษาแต่เป็นการถามคำถามและทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เรียกว่าแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเองไม่ใช่เพราะว่าเราไปแก้ปัญหาให้เขาดังนั้นเหมือนกับการที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเรายืนอยู่ข้างเขาเราช่วยเขาบอกว่าทะเลเกาะที่เราต้องไปมันอยู่ฝั่งนู้นนะแต่คนที่พายเรือคนที่คุมเรือก็เป็นเขาใช่อันนั้นคือหน้าที่เรามากกว่าที่เป็นโค้ชจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันเลยก็คือจริงๆแล้วสุดท้ายชีวิตเราสำคัญที่สุดก็คือลองนึกภาพชีวิตเราว่าลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาเราเพื่อทำอะไรเราเกิดมาเพื่อแค่เรียนหนังสือเรียนจนจบใช้เวลาตั้งนานแล้วก็เพื่อไปทำงานไปเรื่อยๆแต่งงานอาจจะมีลูกซื้อบ้านซื้อรถอะไรต่างๆจนกระทั่งเกษียณและสุดท้ายก็ใช้ชีวิตที่เหลือน้อยนิดจนกว่าที่เราจะตายผมไม่รู้สึกว่านั่นคือการใช้ชีวิตผมไม่รู้ทุกคนคิดยังไงแต่สำหรับผมไม่รู้สึกว่านั่นคือการใช้ชีวิตที่แท้จริงมันคือการแค่เรียกว่าอะไรเรียกว่าการอยู่รอดการทำหน้าที่ไปในช่วงเวลาหนึ่งจนหมดไปโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรดังนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการเริ่มถามตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยมันไม่มีตอนไหนที่สายเกินไปและตอนไหนที่เร็วเกินไปแต่เริ่มจากการถามตัวเองว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่เราชอบถ้าเกิดเราไม่มีขีดจำกัดอะไรเลยในชีวิตไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงินไม่มีข้อจำกัดเรื่องอาจจะเป็นอิทธิพลอำนาจหรือว่าโอกาสหรืออะไรต่างๆเราอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับโลกนี้เพราะผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นมนุษย์เราทุกคนเรามีสมองทุกคนเรามีความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างและบางทีบางคนก็เก่งมากกับการที่จะวิจารณ์หรือว่าให้ความคิดเห็นกับเรื่องบางเรื่องให้ความคิดเห็นกับระบบให้ความคิดเห็นกับโลกวิธีการคิดอะไรต่างๆว่าผมว่าตรงนี้มันต้องเปลี่ยนแปลงนะแต่บางทีเขาแค่ไม่กล้าที่จะ step up ขึ้นมาเขาไม่กล้าที่จะ step up แต่ถ้าเกิดทำได้ตอนนั้นมันจะเป็นยังไงนึกภาพว่าตอนนั้นมันจะเป็นยังไงเห็นภาพตัวเราไปอยู่ณจุดๆนั้นเห็นภาพจากมุมมองของตัวเราจะรู้สึกยังไงตอนนั้นที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้คิดจากมุมนั้นผมว่ามันจะเป็นจุดเริ่มที่ดีครับผม
และนั่นแหละค่ะคือเรื่องราวของเด็กและเยาวชนในรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งบางส่วนเท่านั้นเองนะคะน่าทึ่งขนาดนี้สร้างแรงบันดาลใจขนาดนี้ก็เราต้องช่วยกันส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็สังเกตเด็กๆที่อยู่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเด็กๆในครอบครัวรวมถึงเด็กๆในสังคมไทยนะคะว่าควรจะได้รับการส่งเสริมต่อยอด ให้เขาพัฒนาศักยภาพถึงขีดสุดอย่างไรบ้าง แล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ